ทั้งห่วงห่วงใยกลัวใครแย่งเธอพรุ่งนี้จะไปอุทัยรีบโทรทางไกลอย่าให้ไปเกินพี่จะไปขอกับพ่อแม่เธอนัดไว้ให้เจอกับเธอคนดีน้ำใจผู้ชายชายนั้นเคยรวมตักบาตรไม่ขาดสักทีเป็นบุญเหลือล้นทุกคนใจดีฝากหัวใจพี่ไว้ที่อุทัยอุทัยรีบโทรทางไกลอย่าให้ไปเกินพี่จะไปขอกับพ่อแม่เธอนัดไว้ให้เจอกับเธอคนดีน้ำใจผู้ชายชายนาเคยรวมตักบาตรไม่ขาดสักทีเป็นบุญเหลือล้นทุกคนใจดีฝากหัวใจพี่ไว้ที่ อะไรไม่มีแล้ว